อุ้ยปลาแล้วปลาอะไรไม่รู้เทโพนี่ปลาเทโพได้เนี่ยปลาเทโพขึ้นนะมันจะมาครับปลาตัวแรกนะของเราวันนี้นะติดปากอยู่นิดเดียวเลยไซส์พอใช้ได้อยู่นะครับไซส์สวยอยู่นะ